ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านหัวทะเลโรงเรียนบ้านหัวทะเลสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งในเขตรับผิดชอบปกครองส่วนท้องถิ่นของเทศบาลนครราชสีมามีเนื้อที่8ไร่3งาน50ตารางวาโรงเรียนบ้านหัวทะเลเริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2458 โดยหลวงราชธุรกิจในอำเภอเมืองนครราชสีมาใช้วัดหงสารามเป็นสถานที่เรียนมีพระอาจารย์ตูมธรรมโชโตเป็นครูใหญ่คนแรกต่อมาได้ย้ายมาตั้งอยู่ณบริเวณวัดสาราทองจนถึงปัจจุบันโรงเรียนบ้านหัวทะเลตั้งอยู่ณเลขที่14ซอย2ถนนเบญจรงค์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมามีชุมชนในเขตพื้นที่บริการทั้งสิ้น9ชุมชนได้แก่ 1. ชุมชนราชนิกูลซอย1 2. ชุมชนราชนิกูลซอย2 3. ชุมชนราชนิกูลซอย3 4. ชุมชนเบญจรงค์ 5. ชุมชนเบญจรงค์ซอย5 6. ชุมชนเท้าสุราเบญจรงค์ 7. ชุมชนเบญจรงค์สามัคคี 8. ชุมชนเท้าสุระและ 9. ชุมชนหนองสโหนโรงเรียนบ้านหัวทะเลมีการพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานเน้นการปฏิบัติงานแบบมีส่วนร่วมโดยยึดหลักธรรมาภิบาลโดยการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการเลิศภูลเกิดมะเริงตั้งแต่วันที่1ตุลาคมพุทธศักราช2561จนถึงปัจจุบันจบการศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการบริหารการศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น10คนมีลูกจ้างชั่วคราวปฏิบัติการทั้งสิ้น4คนตำแหน่งครูอัตราจ้างขั้นกฤษเจ้าหน้าที่ธุรการปฏิบัติการพี่เลี้ยงเด็กพิการและนักการพานโรงมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น157คนโรงเรียนบ้านหัวทะเลดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1อย่างต่อเนื่องเพื่อให้การดำเนินการภายในสถานศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้กำหนดทิศทางของสถานศึกษาดังต่อไปนี้วิสัยทัศน์โรงเรียนคุณธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาสังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาคำขวัญเปี่ยมคุณธรรมเลิศล้ำวิชาสุขภาพดีทั่วหน้าพัฒนาสังคมในการปฏิบัติหน้าที่การบริหารกิจการของสถานศึกษาโรงเรียนบ้านหัวทะเลได้ดำเนินการตามภารกิจงาน4ฝ่ายแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานดังต่อไปนี้
1. นางสาวลักษณ์ปรีชานนท์หัวหน้างานบริหารงานบุคคล 2. นางวาทินีหมอไทยหัวหน้างานวิชาการ 3. นายณรงค์ศักดิ์เปรมกมลหัวหน้างานบริหารงานทั่วไป และ 4. นางธัญดาโชติโสพลกิติหัวหน้างานบริหารงานงบประมาณผลงานที่สร้างชื่อเสียงของโรงเรียนบ้านหัวทะเลในปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนบ้านหัวทะเลได้เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมทางวิชาการจนได้รับชื่อเสียงอาทิเช่น ผู้อำนวยการเลิศภูลเกิดมะเริงได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประเภทผู้บริหารสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนางสาวลักษณ์ปรีชานนท์ได้รับรางวัลครูดีศรีโคราชของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 นางวาทินีหมอไทยนายณรงค์ศักดิ์เปรมกมลนางธัญดาโชติโสพลกิติได้รับรางวัลผู้ทำความดีประสบผลสำเร็จโอเน็ตเป็นเลิศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1นางธัญดาโชติโสพลกิตินางสาวพรกนกพิลาศรีได้รับรางวัลผู้ทำความดีประสบผลสำเร็จ NT เป็นเลิศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 นายณรงค์ศักดิ์เปรมกมลได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส.ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานผลงานระดับชาติเด็กหญิงสิริวัลย์เกรงรำได้รับรางวัลเหรียญทองลำดับที่ 4 การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จากการแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปะหัตถกรรมวิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนครั้งที่ 68 ระดับชาติณจังหวัดบุรีรัมย์ผลงานที่สร้างชื่อเสียงระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1 ดังต่อไปนี้ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทยชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อนประเภทระยะอัตราร่อนชนะเลิศเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอได้รับเหรียญตราพระราชทานโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปส.สถานศึกษาสีขาวปลอดอบายมุขและสิ่งเสพติดระดับทองจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้รับรางวัลสถานศึกษาประสบความสำเร็จโอเน็ตเป็นเลิศสถานศึกษาที่มีคะแนนสอบของสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทศ.มีคะแนนสูงกว่าระดับชาติ3 ปีซ้อนโรงเรียนบ้านหัวทะเลกำหนดเป้าหมายสถานศึกษาโดยมุ่งเน้นให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกควบคู่กับการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์เพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการผลิตต้นกล้าเยาวชนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพใน2 ภารกิจหลักคือ 1. พัฒนานักเรียนให้มีความรู้ดีโรงเรียนบ้านหัวทะเลได้จัดทำหลักสูตรเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับวัยและคุณภาพความพร้อมของนักเรียน
โดยวิธีการวัดผลประเมินผลหลายๆด้านสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันวิชาการในระดับต่างๆเช่นระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาทะเลบัวระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 1และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. พัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรมมีจิตอาสาและมีความประพฤติดีนักเรียนร่วมทำกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมร่วมกับวัดหงสารามและวัดศาลาทองเป็นประจำสม่ำเสมอบูรณาการไปทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เช่นกิจกรรมใส่ชุดขาวเข้าวัดทุกวันพระกิจกรรมทอดผ้าป่าความดีกิจกรรมต้นไม้คุณธรรมเป็นต้นโรงเรียนบ้านหัวทะเลขาดแคลนงบประมาณในการสนับสนุนด้านสื่อวัสดุทางการศึกษาและสื่อ ICT ที่ทันสมัยในการจัดการเรียนการสอนที่เพียงพอต่อผู้เรียนโรงเรียนบ้านหัวทะเลขอขอบพระคุณทุกๆฝ่ายที่ร่วมมือให้การสนับสนุนโรงเรียนด้วยดีเสมอมาขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหัวทะเลประธานชุมชนผู้ปกครองคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ